I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it. Instead, I got you skinny dipping deep inside my head. สวนสุภาการในจังหวัดชลบุรีเป็นสถานที่ที่มีความสวยงามและเป็นที่นิยมสำหรับการพักผ่อนและท่องเที่ยวภายในสวนมีการจัดการพื้นที่อย่างดีมีการตกแต่งด้วยต้นไม้ดอกไม้และพันไม้ต่างๆที่ช่วยสร้างบรรยากาศที่ร่มรื่นและสงบเสงี่ยมนอกจากนี้ยังมีทางเดินที่สะดวกสบายและพื้นที่นั่งเล่นให้ผู้เยี่ยมชมสามารถเพลิดเพลินกับธรรมชาติได้อย่างเต็มที่การออกแบบสวนยังเน้นการสร้างความสวยงามที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและให้ความรู้สึกผ่อนคลายแก่ผู้มาเยือนAbout jumping in it, instead I got you skinny dipping deep inside my head. I'm swimming in everything you said. I'm thinking about jumping in it, instead I got you skinny dipping deep inside my head.